เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับแทงน้ำระบบน้ำสูงของผมนะครับงบประมาณก็อยู่ที่ประมาณตัวเลขกลมๆนะครับอยู่ที่ประมาณ 60,000 บาทนะครับเฉพาะแทงน้ำครับมีหลายๆคนถามว่ารวมทั้งระบบโซลาร์เซลล์หรือเปล่าไม่ใช่ครับโซลาร์เซลล์ก็ลงทุนไปอีกต่างหากครับก็ประมาณถ้า2ตัวรวมกันก็ประมาณแสนนะครับโดยประมาณเลขกลมๆนะครับแต่มันก็เป็นการลงทุนเพื่อที่จะทำให้เราได้มีการปลูกนั่นปลูกนี่เพิ่มขึ้นมานะครับเสร็จเรียบร้อยครับผมโซลาร์เซลล์จากที่อยู่ด้านล่างนะครับก็จะย้ายขึ้นไปอยู่ด้านบนนะครับก่อนหน้านี้ตรงนี้ก็จะเป็นพื้นที่ปลูกพริกปลูกอะไรนะครับและที่สำคัญที่สุดคือการทำแท้งน้ำแต่ละที่มันไม่เหมือนกันครับของผมนี่ค่อนข้างที่จะแบบฐานนี่ค่อนข้างจะแบบหนาแน่นเลยครับขนาดกว้างก็คือ3x5ครับจากตรงนี้ถึงตรงนี้แล้วก็จากตรงนี้ถึงตรงนู้นคือ3x5 เมตรแล้วมีการเทฟุตติ้งครับขุดลึกลงไป50 เซนแล้วมีการเทปูนวางเหล็กลงไปเพื่อที่จะให้มันเกิดความแข็งแรงแล้วก็จะมีการเทพื้นหนาอยู่ที่โอ้โหเยอะอยู่ครับ18 เซนโดยประมาณนะครับสูงขึ้นไปเป็นโครงเหล็กครับได้หลายคนถามว่าทำไมต้องเป็นโครงเหล็กครับโครงเหล็กคือมันจะได้แข็งแรงถ้าในกรณีที่เป็นเสาปูนก็ได้เหมือนกันครับมันจะถูกอยู่นะครับแต่ว่าในเรื่องของการที่จะขึ้นไปนั่นนู่นนี่นะครับโครงเหล็กมันค่อนข้างที่จะโอเคกว่านะครับแต่ว่าถ้าเกิดได้เป็นโครงปูนมันก็ดีต่างกันครับมันอาจจะถูกกว่าแต่แล้วแต่หลายๆคนจะถนัดเลือกว่าจะชอบแบบไหนนะครับมาดูกันนะครับสูงจากตัวนี้คือ180 เซนครับแล้วก็ตรงนี้คือ190 เซนจากตรงนี้ถึงตรงนี้เนี่ยก็อยู่ที่4 เมตรครับจากฐานล่างอยู่ที่ประมาณสัก30 เซนตรงตอหม้อตรงนั้นครับถังเป็นถัง 2,000 ลิตรครับ ตามที่เห็นนะครับใช้ปั๊มระบบโซลาร์เซลล์ข้างบนเป็นแผงโซลาร์เซลล์นะครับแล้วก็จะมีการต่อท่อขึ้นไปเห็นไหมครับข้างบนเล็กๆตรงนั้นถ้าในกรณีที่เราต้องการที่จะล้างแผงโซลาร์เซลล์มีคนถามนะครับต่อขึ้นไปปุ๊บเห็นไหมครับงอเข้าไปนะครับก็จะมีท่อ PVC จากด้านนี้ไปถึงด้านนู้นนะครับเพื่อที่จะทำให้มันเกิดการถ้าล้างได้ถ้าในกรณีที่เราต้องการล้างแผงเราก็จะมีไอ้ประมาณนี้นะครับวาล์วเปิดปิดอยู่ตรงนั้นครับเห็นไหมครับแดงๆนะครับถ้าเราหลีน้ำตรงนั้นปุ๊บน้ำก็จะดันขึ้นไปข้างบนแล้วก็เกิดการล้างแผงนั่นแหละครับคือวิธีการล้างแผงของผมนะครับก็แค่นี้ครับก็ไม่ได้มีอะไรมากมายนะครับประมาณนั้นถัง 2,000 ลิตรครับเดี๋ยวเราไปดูระบบน้ำก่อนหน่อยว่าต่อแบบไหนอย่างไรนะครับพื้นค่อนข้างที่จะโอเคเลยนะครับเทพื้นหนาอย่างที่บอกว่าหนาเท่ากับมากกว่าถนนคอนกรีตอีกเพื่อที่จะรับแรงแล้วก็รับน้ำหนักครับจริงๆสามารถที่จะใส่ถังอีก 2,000 ลิตรก็ได้ครับข้างล่างตรงนี้นะครับถ้าเกิดว่าเราเจาะตีเหล็กออกแล้วก็ใส่เข้าไปก็ได้เหมือนกันนะครับแต่ก็เอาแค่นี้ก่อนครับแค่นี้ก็เหลือเฟือนะครับข้างล่างนะครับข้างล่างก็จะมีการเนี่ยนะครับเป็นท่อซีเมนต์นะครับท่อซีเมนต์ที่เขาใช้ทำในเรื่องของทำโถส้วมอะไรต่างๆเหล่านี้ก็ได้ครับจริงๆผมคิดว่าไม่น่าจะมีปัญหาแต่พอทำเสร็จน้ำมันรั่วมันซึมครับพอน้ำรั่วซึมนะครับก็จะเป็นปัญหาสำหรับช่างเพราะว่าท่อไม่ได้มาตรฐานนะครับพูดตรงๆเพราะว่าหลายๆที่เขาทำมาเนี่ยมันค่อนข้างที่จะโอเคนะครับก็โบกนิดหน่อยก็อยู่ไม่ได้หมายความว่าไม่เคยเห็นครับก็เคยเห็นอยู่เพียงแต่ว่าคุณภาพของท่อที่เขาทำกันมาแต่ละที่มันไม่เหมือนกันเผอิญว่าเจ้านี้มันรั่วเยอะเกินไปพอทำเสร็จปุ๊บมันก็โหไหลรั่วกระจายออกมาก็เลยมีการซ่อมงานครับโดยการที่จะใช้ปูนนะครับปูนผสมในเรื่องของน้ำยากันซึมนะครับแล้วหลังจากนั้นก็จะมีการฉาบครับตามที่เห็นเสร็จหมดเรียบร้อยนะครับพามาดูกันนี่แหละครับก็โอเคแล้วอยู่ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับตอนนี้คือปล่อยน้ำเต็มถังเรียบร้อยนะครับทีนี้นะครับก็จะพามาดูว่าระบบน้ำต่างๆที่เกิดขึ้นเนี่ยมันจะเป็นยังไงเป็นแบบไหนแล้วก็ท่อต่างๆที่ต่อไว้มันเป็นยังไงขนาดช่างที่มาทำก็ยังงงๆอยู่ไม่รู้อะไรเป็นอะไรนะครับก็จะมี เพียงผมเนี่ยแหละมั่งที่จะอธิบายให้เขาเข้าใจได้ว่ามันคืออะไรเพราะว่าเป็นคนที่ออกแบบแล้วก็เขียนแบบขึ้นมาครับตามที่เห็นเนี่ยครับเดี๋ยวเราไปดูกันหน่อยว่าท่อน้ำมันไหลไปยังไงแบบไหนนะครับเราไปดูกันเลยครับปั๊มที่ใช้นี่ผมจะใช้ปั๊มขนาด750 วัตต์นะครับหย่อนลึกลงไป9 ท่อนหรือว่า36 เมตรครับใช้โซลาร์เซลล์4 แผงด้วยกันนะครับเป็นแบบโมโน2 แผงโพลี2 แผงถามว่าทำไมถึงต้องใช้แบบนั้นคำตอบก็คือแบบเดิมผมจะมีโพลีอยู่แล้ว2 แผงนะครับก็จะเอาโมโนมาเพิ่มเข้าไปอีก2 แผงเพื่อที่จะให้มันไม่เสียทิ้งไม่สูญเปล่านะครับในกรณีที่เรามีของเดิมอยู่แล้วอย่างนี้ครับนี่ครับข้างบนก็ใช้ร่วมกันครับเหล็กนี้เป็นเหล็กค่อนข้างจะหนาครับมันจะมีขนาดบางแต่ผมก็ไม่เอาครับเราจะมองที่ระยะยาวครับถ้าถูกแล้วมันเสียหายข้างหน้าก็ไม่ดีแล้วลงทุนแบบค่อนข้างที่จะแบบแพงๆไปเลยแล้วมันก็จะได้อยู่นานๆนะครับโอเคนะครับเรามาดูกันอันนี้เป็นท่อออก2 นิ้วครับจากปั๊มครับท่อออก2 นิ้วแต่จากนั้นก็จะลดลงมาเหลือ1.5 นิ้วแล้วจะมี3 ทางตรงนี้ถ้าในกรณีที่เราต้องการใช้น้ำตรงนี้เราก็สามารถที่จะเปิดตรงนี้ได้เลยนะครับในการที่จะ
ทำจุลินทรีย์หรือทำอะไรก็แล้วแต่ที่ผมได้วางแผนไว้นะครับถัดจากนั้นครับงอลงมาปุ๊บปั๊บด้านนี้ครับจะมี3ทางครับไหลไปด้านนู้นคือการที่จะปล่อยน้ำเข้าสู่การเกษตรโดยตรง อย่างเช่นเมื่อวานครับเมื่อวานคือปิดวาล์วตรงนั้นปิดวาล์วตรงนั้นนะครับน้ำที่จะไหลไปคือน้ำที่จากปั๊มครับนี่ครับพอน้ำเข้าไปถึงตรงนี้ปิดแล้วก็มาทางนี้แล้วก็ไหลเข้าสวนอย่างเดียวเลยครับไม่ต้องมีอะไรมายุ่งเกี่ยวแต่ถ้าในกรณีที่เราจะเอาน้ำขึ้นแท้งสูงนะครับเราก็เพียงแค่นี่ครับปิดตรงนี้แล้วก็เปิดตรงนั้นเดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะครับนี่ครับปิดตรงนี้แล้วเราก็มาเปิดตรงนี้นี่ครับเปิดนะครับอันนี้คือน้ำนะครับน้ำก็จะไหลขึ้นข้างบนนะครับเวลาที่ปั๊มทำงานน้ำก็จะไหลขึ้นข้างบนแทงนะครับด้านนู้นครับนู่นขึ้นไปแล้วก็ไปเข้าสู่ถังด้านบนนะครับตรงนั้นก็จะมีวาล์วเปิดปิดเพื่อที่จะให้น้ำไหลขึ้นไปล้างแผงอีกครั้งหนึ่งครับก็จะเข้าถังพอถังเต็มเสร็จแล้วนะครับพอถังเต็มเสร็จแล้วนะครับก็จะมีน้ำล้นครับอันนี้ที่เจาะออกมาเองนะครับให้พี่ๆได้เจาะให้นะครับเพื่อที่จะใช้ระบบที่ไม่ต้องใช้วาล์วครับนะครับท่อนี้เป็นท่อ2 นิ้วนะครับเจาะจากตรงนั้นครับนะครับเจาะออกเป็นระบบน้ำล้นนะครับพอน้ำเต็มจากถังก็จะล้นลงมาท่อนี้นะครับไล่ลงมาเรื่อยๆแล้วก็จะมาลงท่อ2 ท่อนี้เดี๋ยวเราขึ้นไปดูข้างบนกันหน่อยนะครับว่ามันเป็นยังไงนะครับหลังจากที่มันล้นแล้วมันเป็นยังไงนะครับบันไดขึ้นของฐานน้ำนะครับตามที่เห็นนะครับขนาดความกว้างของเสาต่อเสานี่จะอยู่ที่น่าจะ180 เซนโดยประมาณนะครับตรงนี้180 เซนจริงๆเราไปดูแบบมาคือ150แต่เราต้องการให้มันกว้างขึ้นใหญ่ขึ้นเพื่อที่จะมีความสมดุลในการที่จะรับน้ำหนักนะครับบันไดนะครับบันไดขึ้นไปแข็งแรงใช่ไหมครับมาตรฐานเลยนะครับขึ้นไปค่อนข้างจะโอเคสวยงามแล้วก็ค่อนข้างที่จะแข็งแรงด้วยนะครับไม่มีปัญหานะครับตามที่เห็นการใส่เหล็กอะไรเพื่อที่จะป้องกันในเรื่องของความที่มันจะเรียกว่ามัน รับน้ำหนักก็ค่อนข้างจะโอเคนะครับเนี่ยครับเหล็กถักเหล็กตรงนี้สามารถที่จะใส่ถังอีกถังได้นะครับถ้าในกรณีที่เราอยากจะเพิ่มถังลงไปเห็นไหมครับหนาแน่นเลยนะครับเหล็กแต่ละชิ้นที่ใส่ลงไปแล้วก็จะมีการเชื่อมนะครับระหว่างเชื่อมเสร็จแล้วก็จะมีการพ่นสีเงินเพื่อที่จะป้องกันสนิมอย่างดีนะครับทีนี้เรามาดูน้ำครับนี่น้ำด้านบนเป็นแบบนี้ครับอันนี้คือน้ำที่เข้าสู่ถังเต็มแล้วนะครับก็จะไม่รั่วไม่ซึมนะครับขอบคุณหลายๆคนที่ออกความคิดเห็นมาในเรื่องของตอนแรกมันน้ำรั่วน้ำซึมนะครับแล้วก็จะมีสมาชิกแนะนำเข้ามาว่าให้ทำอย่างนั้นให้ทำอย่างนี้ตอนนี้ก็เรียบร้อยแล้วครับฉาบครับเพียงแค่ฉาบแล้วก็ผสมน้ำยากันซึมมันก็จะอยู่นะครับนี่ครับอันนี้คือท่อล้นครับท่อที่มันล้นมาจากด้านบนนะครับเป็นท่อขนาด2 นิ้วครับนี่ครับนี่เลยไล่ขึ้นไปนะครับมาจากแทงข้างบนตรงนี้นะครับนู่นแหละนะครับตรงนั้นนะครับพอมันล้นลงมาปุ๊บมันก็จะไหลลงตรงนี้ครับแล้วก็ไหลลงแทงน้ำที่ได้ทำไว้นะครับแทงน้ำ2 ถังนี้ก็จะเป็นตัวกักน้ำไว้ถ้าในกรณีที่เรามีจุลินทรีย์อย่างเช่นในถังสีขาวถ้าเราจะใส่พืชเราก็มาเทใส่ลงเลยครับเทใส่ลงเลยโดยที่เราไม่ต้องไปเสียเวลาทำเหมือนกับแต่ก่อนนะครับมันก็จะโอเคขึ้นสะดวกขึ้นนะครับเพียงแค่นี้ครับฮอร์โมนไข่แล้วก็ใส่ลงไปโดยที่เราไม่ต้องไปฉีดพ่นประมาณนั้นแหละนะครับที่เหลือคือเพียงแค่เอาตาข่ายมาครอบไว้เพื่อที่จะป้องกันใบไม้ร่วงอย่างเช่นแบบนี้ครับตรงนี้เราก็สามารถที่จะขึ้นมาเซอร์วิสได้ง่ายนะครับเห็นไหมครับก็จะอยู่ด้านล่างนะครับผมก็สามารถที่จะแบบทำนู่นทำนี่ได้โอเคเลยนะครับเดี๋ยวเราลงไปดูข้างล่างกันหน่อยครับว่าเมื่อน้ำเต็ม2 ถังแล้วมันจะไปไหนต่อแล้วระบบน้ำจะเป็นอย่างไรนะครับเดี๋ยวเราลงไปดูกันนะครับตอนนี้เราคงจะต้องหยุดกล้องไว้ก่อนนะครับลงมาดูด้านล่างนะครับหลังจากที่เมื่อกี้เราขึ้นไปดูด้านบนนะครับน้ำที่มาจากข้างบนนะครับข้างบนล้นลงมานะครับระบบน้ำทำงานพอระบบข้างบนเต็มล้นลงมาใส่ถังพอถังเต็มนะครับดิ่งลงมาด้านล่างครับปุ๊บจะมีท่อนี้เราเรียกว่าท่อน้ำล้นครับท่อน้ำล้นก็จะมาเชื่อมต่อกับน้ำที่จะเข้าสู่สวนเกษตรของเรานะครับของผมนะครับก็จะเป็นแบบนี้ก็จะมีวาล์วเปิดปิดครับถ้าในกรณีที่ตอนเย็นถ้าเกิดว่าระบบมันไม่ทำงานนะครับเราจะดึงน้ำจากแทงนี้ครับแทงที่มันเต็มอยู่เนี่ยโดยการเปิดนะครับมันก็จะไหลไปแต่ตอนนี้ผมต้องการที่จะเก็บน้ำเพื่อที่จะให้มันซึมเข้าเนื้อปูนก่อนนะครับเพื่อที่จะให้มันอุดรอยรั่วมันจะมีเห็นไหมครับต้องการที่จะเทสน้ำด้วยว่าเป็นยังไงครับตามที่เห็น2 ถังนี้ก็เชื่อมต่อกันนะครับถ้าในกรณีที่เราจะใช้ถังแล้วก็เปิดวาล์วนี้
แต่ถ้าในกรณีที่จะให้ระบบมันทำงานโดยที่ไม่ต้องไปวุ่นวายกับมัน เราก็จะมาเปิดตรงนี้ครับนี่ครับนี่ครับอันนี้คือระบบทำงานแล้วได้ยินเสียงน้ำไหลนะครับเนี่ยตอนนี้น้ำทำงานแล้วครับไหลไปแล้วครับไหลไปทั่วสวนของผมหนุนตรงนู้นเริ่มไหลแล้วเมื่อกี้น้ำก็จะไหลเข้าไปในสวนก็จะเป็นแบบนี้ครับอันนี้คือวาล์วเปิดปิดแบบนี้คือทำงานทั้งวันแล้วครับคือโซลาร์เซลล์ก็จะอัดน้ำขึ้นไปข้างบนนะครับข้างบนถังไล่ขึ้นไปด้านนู้นนะครับพอถังเต็มปุ๊บก็จะล้นลงมาท่อสีเขียวตรงนี้ก็จะไหลลงมาใส่ถังพอถัง2ถังนี้เต็มนะครับก็จะลงมาตรงนี้ล้นลงมานะครับท่อ2นิ้วล้นลงมาปุ๊บเห็นไหมครับทางนี้เปิดตรงนั้นปิดแสดงว่าน้ำไปไหนไม่ได้ก็ต้องไหลลงไปในทิศทางที่เราควบคุมที่จะให้มันไหลเห็นไหมครับตอนนู้นเริ่มไหลแล้วทางนู้นไกลๆนู่นนะครับนู่นเห็นอยู่ครับไกลๆกลางจอเลยครับเห็นไหมครับตรงนั้นเริ่มไหลแล้วเพราะผมเปิดวาล์วไว้น้ำก็จะไหลแบบนี้ตลอดครับนะครับขึ้นอยู่กับว่าเราจะไปเปิดให้มันไหลเข้าสวนกล้วยหรือจะไปให้มันไหลเข้าไปที่สวนฟักทองด้านนู้นบริหารจัดการน้ำแค่นั้นครับไม่มีอะไรมากมายก็ถือว่าเสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยนะครับแค่นั้นครับการที่เรายกแผงขึ้นไปนะครับมันจะทำให้เกิดข้อดีตรงที่ว่าเราสามารถที่จะแบบใช้พลังงานแสงให้ทำงานได้นะครับแล้วมันก็ค่อนข้างจะโอเคด้วยกล่องเดี๋ยวเราไปดูกล่องกันหน่อยนะครับนะครับอันนี้เป็นเดี๋ยวแค่ทาสีครับก็ประมาณวันเสาร์อาทิตย์ก็จะมาทาสีให้กับถังแล้วก็ทาสีให้กับโครงสร้างตรงนี้อันนี้คือกล่องเริ่มทำงานแล้วนะครับ running เมื่อกี้ running เมื่อกี้ตอนนี้หยุดแล้วครับเนี่ยครับสถานะของมันเนี่ยพร้อมที่จะทำงานแล้วทำหยุดเพราะว่าตอนนี้เวลาอยู่ที่1 โมงเช้าเห็นไหมครับมันก็ทำบ้างหยุดบ้างนะครับตามนี้แต่เดี๋ยวสักพักครับก็น่าจะทำงานเต็มระบบพอมันทำงานเต็มระบบนะครับก็จะปกติครับน้ำก็จะไหลไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับกล่องนี่ครับกล่องโจได2 in 1ครับใช้ได้ทั้งโซลาร์เซลล์แล้วก็ไฟฟ้าบ้านนะครับตอนนี้เนี่ยเป็นโซลาร์เซลล์อยู่นะครับเนี่ยตัวนี้มาจากสายข้างบนครับแล้วก็ร้อยลงมาเรื่อยๆเห็นไหมครับนู่นครับท่อเหลืองๆขึ้นสู่แผงด้านบนลงมานะครับแล้วก็มาเข้ากล่องนี้นะครับ2 สายช่างทำให้ดีเลยนะครับเข้ากล่องนี้เปิดเบรกเกอร์เข้ามานะครับแล้วก็ทำงานสวิตช์ตรงนี้จะเป็นตัวที่ปรับโหมดว่าถ้าในกรณีที่เราต้องการใช้โซลาร์เซลล์ให้สับมาด้านนี้แต่ถ้าเกิดว่าไฟบ้านก็ให้สับมาอีกด้านหนึ่งตอนนี้คือเลือกเป็นโซลาร์เซลล์เปิดไว้แบบนี้ตลอดครับเพื่อที่จะดึงเข้าสวนยางดึงเข้าสวนกล้วยแล้วแต่เราจะเลือกครับผมลงทุนครั้งเดียวแต่ว่ามันก็จะเป็นประโยชน์ได้หลายอย่างถ้าเราต้องการที่จะทำนั่นทำนี่ในด้านการเกษตรตรงนี้ก็จะมีแผ่นอะคริลิกเพื่อที่จะป้องกันฝนป้องกันความชื้นนะครับถ้าในกรณีที่มีฝนสาดมาโอเคนะครับ2 ชั้นเลยกล่องชั้น1ละนะแผ่นอะคริลิกอีกชั้น2นะครับประมาณนั้นนะครับรีวิวแบบละเอียดเลยนะครับวันนี้พาหลายๆคนได้มาดูทั้งน้ำระบบน้ำกันเนี่ยครับก็จะเหลือเพียงแค่การลากสายไฟครับมาเสียบถ้าในกรณีที่เราต้องการใช้ไฟกลางคืนประมาณนี้ครับระบบโอเคแล้วนะครับ 100%พาทุกคนได้มาดูกันมารีวิวแบบละเอียดครับถังน้ำแทงน้ำสูงเพื่อการเกษตรนะครับงบอาจจะสูงหน่อยครับตัวเลขกลมๆก็อยู่ที่100,000นะครับโดยประมาณทั้งโซลาร์เซลล์แล้วก็ทั้งปั๊มน้ำแต่มันก็สามารถที่จะต่อยอดในการที่เราจะทำด้านการเกษตรถ้าเราไม่ลงทุนแล้วเราจะรอแต่ฟ้าฝนมันก็คงจะไม่ได้นะครับทุกสิ่งทุกอย่างจะต้องมีการลงทุนนะครับลองเก็บเงินที่ท่านซื้อลอตเตอรี่ในแต่ละงวดดูนะครับผ่านไป1 ปีหรือ2 ปีจะได้เท่าไหร่ผมมองอย่างนั้นนะครับ แต่ก็แล้วแต่มุมมองของแต่ละท่านผมจะมองเนี้ยนะครับก็โครงสร้างแล้วแต่ท่านจะเลือกจะเป็นเสาปูนหรือเสาเหล็กก็แล้วแต่ขึ้นอยู่กับงบประมาณของเราแต่ผมคิดว่าความแข็งแรงแล้วก็ความคุ้มค่าในการที่จะลงทุนแบบนี้มันน่าจะโอเคผมก็เลยตัดสินใจใช้งบอยู่ที่ประมาณตัวเลขกลมๆครับ100,000ตอนนี้น้ำเริ่มทำงานแล้วก็เหลือเพียงแค่เราจะไปสับสวิตช์ให้มันทำงานต่อไปโอเคครับเช้านี้รีวิวแบบละเอียดนะครับในเรื่องของระบบแทงน้ำของเรานะครับใช้งานได้ 100% ไม่มีปัญหารั่วซึมระบบรันเต็มที่ครับผมสวัสดีเช้านี้กันทุกๆคนครับสวัสดีครับ